กอไก่กะกะกะกอดกะกะกอดกอดขอไข่ขะขะขะโขนขะขะโขนโขนคอควายคะคะคะครีมคะคะครีมครีมคอระฆังคะคะคะระฆังคะคะคังระฆังระฆังงองูงะงะงะเงินงะงะเงินเงินจอจานจะจะจะจอจะจะจอจอชอชิงฉะฉะฉะฉันฉะฉะฉันฉันชอช้างชะชะชะช้างชะชะช้างช้างซอโซ่สะสะสะโซ่สะสะโซ่โซ่ชอเชอชะชะชะเชอชะชะเชอเชอยอหญิงยะยะยะญาติยะยะญาติญาติดอชดาดะดะดะดีกาดะดะดีดีกาดีกาตอปะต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 ะนาฏศิลป์ตะตะตะนาฏศิลป์นาฏศิลป์ถอฐานถะถะถะฐานถะถะฐานฐานทอนางมนโททะทะ sometimes ดะดะคาถาทะทะทาคาถาคาถาบัณฑิตดะดะดิดบัณฑิตบัณฑิตทอผู้เฒ่าทะทะทะผู้เฒ่าทะทะเท่าผู้เฒ่าผู้เฒ่านอเนนนะนะนะสามเณรนะนะเนนสามเณรสามเณรดอเด็กดะดะดะดมดะดะดมดมต่อเต่าตะตะตะเต่าตะตะเต่าเต่าถอถุงทะทะทะถ้วยทะทะถ้วยถ้วยทอทหารทะทะทะเทียนทะทะเทียนเทียนทอธงทะทะทะทูปทะทะทูปทูปนอหนูนะนะนะน้ำนะนะน้ำน้ำบอใบไม้บะบะบะบินบะบะบินบินปอปลาปะปะปะ
ปูปะปะปูปูผอพึ่งผะผะผะพึ่งผะผะพึ่งพึ่งฝอฝาฝะฝะฝะฝนฝะฝะฝนฝนพอพานพะพะพะพัดพะพะพัดพัดฟอฟันฟะฟะฟะไฟฟะฟะไฟไฟพอสำเภาพะพะพะภาพพะพะภาพภาพมอม้ามะมะมะม้ามะมะม้าม้ายอยักษ์ยะยะยะยุงยะยะยุงยุงรอเรือระระระเรือระระเรือเรือลอลิงละละละลมละละลมลมวอแหวนวะวะวะวัดวะวะวัดวัดสอสลาสะสะสะศาลาสะสะศาลาศาลาสอฤาษีสะสะสะเกษตรสะสะเศษเกษตรสอเสือสะสะสะเสื้อสะสะเสื้อเสื้อหอหีบหะหะหะหอยหะหะหอยหอยรอจุฬาละละละนาฬิกาละละลินาฬิกาออ่าง It can act as a vowel carrier when used with the other vowels อะไรอะอะอะไรอาหารอาอาอาหารอุโมงค์อุอุอุโมงค์ฮอนกฮูกฮะฮะฮะนกฮูกฮะฮะฮูกนกฮูก